ตัวเพชรพญานาคอันศักดิ์สิทธิ์ที่มีข่าวว่าเคยถูกโจรกรรมไปเมื่อนานมาแล้วแต่วันนี้ค่ะเป็นเรื่องฮือฮาขึ้นมาอีกครั้งเมื่อจู่ๆชิ้นส่วนดังกล่าวกลับมาปรากฏอยู่หน้าพิพิธภัณฑ์แห่งนี้โดยไม่มีผู้พบเห็นเลยว่าใครคือผู้หวังดีที่ไม่ประสงค์ออกนามคาดว่าเป็นของผู้มีอิทธิพลที่กลัวความผิดหรือเป็นเพราะอาถรรพ์ของเพชรพญานาคเองค่ะเอาหน้าวสุอย่าบ่นเยอะเลยงั้นแค่นี้ก่อนนะเดี๋ยววิตาไปดูงานศิลปะก่อนต้องขอขอบคุณคุณเอกมากเลยนะคะที่ช่วยบริจาคเงินแล้วก็สนับสนุนพิพิธภัณฑ์เรามาโดยตลอดงานยิ่งใหญ่ขนาดนี้เกิดขึ้นไม่ได้แน่ๆถ้าไม่มีคุณเอกอะค่ะถือว่าช่วยกันครับสมบัติของประเทศก็เหมือนสมบัติของเราการที่เราได้ของกลับขึ้นมาอย่างเงี้ยผมรู้สึกดีใจมากเลยนะครับแต่ก็น่าแปลกใจนะครับที่ว่าของมีมูลค่ามหาศาลขนาดนี้เนี่ยไม่รู้ว่าคนคืนเขาคิดกันยังไงนะฮะ แต่ถือเป็นเรื่องดีครับต่อไปเนี่ยเราต้องระวังกันให้มากขึ้นอย่าให้หายอีกนะครับค่ะเห็นระบบรักษาความปลอดภัยแน่นหนาขนาดนี้เนี่ยต้องขอชมเชยเลยนะครับว่าอุ่นใจมากหวังว่างานนี้คงจะราบรื่นนะครับขอโทษนะคะขอโทษค่ะไม่เป็นไรพอดีมีผู้ชายต้องห้องน้ำอยู่ทางไหนคะเชิญนั่งครับ ขอบคุณค่ะที่ห้องจัดแสดงงานพบชายต้องสงสัยคนหนึ่งใส่สูทสีดำใส่หมวกแก๊ปสีดำถือกระเป๋าหนังสีน้ำตาลความยาวประมาณ40เซนติเมตรฉันคิดว่าข้างในนั้นน่าจะมีวัตถุอันตรายค่ะเขาทำตัวน่าสงสัยจริงๆเข้ามาในงานแต่ไม่ดูงานมองแต่กล้องวงจรปิดกับรปภตลอดฉันคำนวณจากการแกว่งแขนของเขากระเป๋านั้นคงมีน้ำหนักไม่ต่ำกว่า 1.5 กิโลและมันต้องสำคัญมากแน่ๆถ้าให้ฉันสรุปก็คือข้างในกระเป๋าอาจจะเป็นระเบิดที่พิพิธภัณฑ์ของเราอ่ะมีมาตรฐานสูงพอนะครับเครื่องตรวจจับก็ตรวจเช็คทุกวันผมว่าคุณหยุดพูดดีกว่ายังยุ่งไม่เข้าเรื่องถ้าเกิดว่าผมเป็นคนร้ายจริงๆป่านนี้คุณคงตายไปแล้วฮะอยู่เฉยๆเชื่อผมไม่มีใครเจ็บตัวแน่นอนฮะเพชรพญานาค
ไปทางนี้ครับ ไปทางนี้ครับ บอกบอสว่ากูหาทางเอาของมาได้แล้ว มึงแค่หามือวางระเบิดดีๆ ให้กูสักคนหนึ่ง แล้วก็ไม่ต้องบอกมันว่ากูเป็นใคร เจอตัวเป็นๆสักทีนะ S19 เดี๋ยวกูจะติดต่อมาเอง ขอหน้าใหม่ๆนะ เสร็จงานจะได้ฆ่า ขี้เกียจตามเช็คอีกรอบ มึงอยากได้ค่าจ้างเพิ่มใช่ไหมมาเอาเลยในกระเป๋ากูเนี่ย นายเอกชื่อจริงสว่างสุขศรีเป็นหนึ่งในสมาชิกคนสำคัญของแก๊งพญานาคทำผิดกฎหมายหลายคดี ลักขโมย จลกรรม ค้ามนุษย์ แต่วันนี้กูขอจับมึงในข้อหาจลกรรม ส่วนที่เหลือ พอขยายผลเพิ่ม มึงจะได้มีคดีติดตัวไปอีกหลายคดี ปล่อย ถ้าไม่ได้คุณช่วยเนี่ย ผมต้องแย่แน่เลย ช่างเถอะ รีบจ่ายค่าจ้างฉันมาได้แล้ว ขอให้มันคุ้มกับการที่ฉันเอาการงานมาเสร็จกับคุณนะ จะทำอะไร ผู้ชายคนนั้นอายุประมาณ 30 ปี สูงประมาณ 6 ฟุต ใส่สูทสีดำ ใส่หมวกแก๊ปสีดำ แล้วก็ ใส่รองเท้าเบอร์ 9 ค่ะ แล้วพวกรูปร่างหน้าตาล่ะครับ รูปร่างดี หน้าตาก็พอใช้ได้ แต่การต่อสู้เหมือนถูกฝึกมา ดูอันตรายมากเลยนะคะคุณตำรวจ นี่แหละค่ะคุณตำรวจ คนนี้แหละค่ะ จับมาเลยค่ะคุณตำรวจ สวัสดีครับผู้กอง มีใครบาดเจ็บบ้างเปล่า จะมีพวกน้องผู้หญิงนะครับ วิ่งชนกันล้มจนเกิดอุบัติเหตุ และมีผู้หญิงถูกยิงเสียชีวิตด้วยครับ ถ้าคุณไม่ยุ่งเถอะจะมึงจัดการเอง ครับ ที่แท้ก็เป็นตำรวจนี่เอง
มีหน้าล่ะ ระเบิดควัน ระเบิดที่ทำให้คนแตกตื่นแต่ไม่เป็นอันตราย ถ้าจะแค่ล่อจับคนร้ายทำไมต้องเล่นใหญ่ขนาดนี้ด้วย คุณไม่เห็นเหรอว่าในงานมันมีเด็กเยอะแค่ไหน แล้วมัน เป็ มี น เด็ก เรื่องของตำรวจไม่ใช่เรื่องของคุณ ฉันเป็นตำ และผมจะเห็นว่าคุณมีเจตนาดี ที่ไม่เอาเรื่องคุณรบกวนการทำงานของเจ้าหน้าที่ตำรวจ แต่คราวหลังถ้าคุณเจอเรื่องแบบนี้กรุณาช่วยไปไกลๆนะ เพราะคุณทำให้คนอื่นเขาเดือดร้อนและคุณอาจจะทำให้ตัวเองเจ็บตัวด้วย หน้าที่ของตำรวจคือการปกป้องประชาชน ยับยั้งเรื่องชั่วร้าย ฉันเป็นตำรวจ หน้าที่ของตำรวจคือปกป้องประชาชน ยับยั้งเรื่องชั่วร้าย หน้าที่ของตำรวจคือการปกป้องประชาชน ยับยั้งเรื่องชั่วร้าย คุณไม่จำเป็นต้องย้ำเรื่องหน้าที่ของตำรวจ ฉันเป็นตำรวจ ฉันเป็นตำรวจเว้ย แหมที่แท้ก็มาทำงานที่ราชบุรีนี่เอง คิดว่าคิดถึงยาย โถยาย ผมไม่ทำงานก็กลับมาหายายอยู่นะ พี่ปาดคราวนี้จะอยู่นานไหมคะ พี่มีงานต้องรีบกลับไปทำอยู่นะ จริงๆแล้วยายไม่รู้หรอกนะว่าปราดกลับมาที่ราชบุรีทำไม แต่ก็คงเกี่ยวกับแก๊งพญานาคที่ปราดตามล่ามาหลายปี เมื่อกี้ยายได้ยินข่าว ว่ามีเรื่องที่พิพิธภัณฑ์ จริงๆ เรื่องนี้มันเงียบไปนานแล้วครับยาย แต่อยู่ดีๆ มันก็มีข่าวขึ้นมา ผมก็เลยอยากจะจัดการด้วยตัวเองครับ แต่ตอนนี้หัวหน้าแก๊งของพวกเขาไม่อยู่แล้วครับคุณยายไม่ต้องห่วงนะครับ ให้หน่วยที่ใหญ่กว่าก็จัดการแทนไม่ได้เหรอ ผมอยากจะกำจัดมันให้หมดนะด้วยมือของผมเองครับ คนชั่วพวกนั้นนะมันเป็นพวกที่ไม่กลัวตาย ระวังการกลับมาครั้งนี้ มันอาจจะไม่ใช่แค่มาหาเรื่องที่พิพิธภัณฑ์ มันกำลังมาเอาคืนนะลูก ผมสัญญาครับว่าผมจะดูแลตัวเองให้ดี อีกอย่างเนี่ย เพื่อนในทีมของผมก็มีในมือดีทั้งนั้น บางทีพวกเขาจะช่วยงานผมได้มากกว่าทีมใหญ่ซะอีก ใครที่ไม่ผ่านเกณฑ์เนี่ย ผมไม่มีวันรับเข้าหน่วยแล้วครับ ใบบัว ไปหุงข้าวกับยายเถอะลูก หน่วยสืบสวนคดีพิเศษครับ รถของคนร้ายก็จะถึงแล้วครับ รับทราบครับ ขอบคุณมากครับ เดี๋ยวจะลงไปเดี๋ยวนี้เลย ไปครับทหาร มีงานนะฮะ คนร้ายที่เราจะสอบสวนใกล้จะถึงแล้วนะครับนะทหารครับ นะหาอะไรอยู่ครับนะนะครับ ไปได้แล้วครับ ผู้ต้องหากำลังจะถึงแล้ว ผู้ต้องหาที่เราจะสืบสวนกำลังจะเข้ามาแล้วครับนะ ไปเร็วโอ้โหนะหารตื่นได้แล้ว หน่วยเราถูกโจมตีต้องเป็นแก๊งเสือใหญ่แน่ๆมันรู้ว่าวันนี้เราจะสอบปากคำลูกน้องมันเลยบุกกันเข้ามาไม่ใช่แก๊งเสือใหญ่แต่เป็นน้องใหม่จากโรงเรียนตำรวจ
ทั้งฉลาดก็เป็นที่หนึ่ง ความเก่งก็เป็นเลิศที่สำคัญ สวยด้วย บอกเลยว่าสเปคนิกนี่ผมบอกงี้เลยนะ ในกรมตำรวจนี้ห้ามใครจีบน้องใหม่คนนี้ นี่มึงกำลังพูดถึงเด็กใหม่ที่มาทำงานในหน่วยเราใช่ปะ ใช่แล้วนะหานผมบอกเลยนะ อยากจะเป็นคนร้ายให้น้องเขาสืบสวนทั้งวันทั้งคืนอุ้ยได้โปรดเถอะเอาขาเรียวๆเนี่ยมาฟาดคอนี่สัก3 ทีได้ไหมขากูก่อนไหมหมดนิกโอ้หมดตาอย่าดุดิเฮ้ยน้องวิตาจ๋า คะ อุ้ยมาแล้ว ร้อยตำรวจตรีหญิงวิตาวสุนทราชัย รายงานตัวค่ะ อ๋อ ส่งเอกสาร เชิญทางนู้นเลยฮะอ่ะนะ นี่ เมื่อกี้มึงเพ้อถึงใครอ่ะ วิตาครับ วิตา เฮ้ย อะไร ได้คะแนนสมรรถภาพแค่ 50.1%มันได้เหรอนะ 50.1 ก็เกิน 50%ก็ถือว่าผ่านใช่ป่ะ เพราะว่ายังไงอ่ะ ก็แค่ช่วยมารับงานเอกสารเนาะ โอ้ยนะครับ ไปกันเถอะครับ คนร้ายกำลังจะมาถึงแล้วครับ ไป เฮ้ย ไป ตามด้วย เฮ้ย เฮ้ย ไปเร็ว ตัวรถเปิด เฮ้ยมันหนีไปแล้ว เฮ้ยปิดประตูทางออก เร็วๆปิดเลยปิดเลยอันนี้เฮ้ยคุณไปด้วยเฮ้ยร้อยตำรวจตรีหญิงมณิการตั้งสมพงษ์รายงานตัวค่ะ เฮ้ย ตำรวจใหม่เฮีย โอ้โห ที่เขาบอกว่าทั้งเก่งทั้งฉลาด แล้วก็สวยที่สุดในกรมมณิการเรียกยากจังเลยอ่ะ เรียกนางฟ้าได้ไหมจ๊ะ ไม่ขนาดนั้นหรอกค่ะ คนร้ายมีเป้าประสงค์อื่น เด็กใหม่มาวันแรกมากก็มีปัญหาแล้วปัญหานี่นะครับต้องโดนหา ผมมาขอลูกน้องผมคืน กล้ามากนะมึง บุกหน่วยชิงตัวประกันหล่นหาที่ตายชัด หุบปากไปเลย แก่แล้วแล้วผู้หญิงไส้แตกเลยอ่ะ ใครลูกน้องมึง 2-3 พวกคุณโดนจับแล้ววางปืนลงวางปืนลงทำไงต่อครับนั่งลงนั่งครับนั่งโอ้ยนั่งไวนะครับไปนะครับไวนะครับแล้วทำไมวิตาถึงรู้ล่ะว่าแก๊งเสือใหญ่มันจะบุกเข้ามา ตอนที่วิตาเดินผ่านรั้วเข้ามา วิตาเจอสิ่งนี้ค่ะ ตอนแรกวิตาก็ไม่เข้าใจเลยบอกให้รปภ.เก็บทิ้งไปให้หมด พี่รปภ.คะ ครับนี่อะไรครับคุณ เจออันนี้ตกอยู่อะค่ะ พี่ช่วยเคลียร์ด้วยนะคะ ครับผม ถไหนไม่เหยียบเข้าจะเป็นอันตราย ครับเดี๋ยวไงผมเคลียร์ให้ครับ แต่พอได้ยินเสียงยางระเบิด แล้วผู้ต้องหาหลบหนี
หนามกระสุนพวกนี้เลยมีจุดประสงค์ขึ้นมา แต่นั่นก็ไม่ชัดเจนเท่ากับพฤติกรรมของคนร้าย คนร้ายวิ่งวนสเปะสปะไปมาไม่มีทิศทาง ถ้าเขาต้องการที่จะหลบหนีจริงๆ ดูจากพื้นที่หน้าตึกแล้ว เขาวิ่งออกถนนใหญ่น่าจะง่ายกว่าคำถามคือทำไมและคำตอบก็คือคนร้ายต้องการถ่วงเวลาเพื่อที่จะเบี่ยงเบนความสนใจบางอย่าง แล้วบอกได้ไหมว่าทำไมต้องเป็นที่นี่ ที่นี่ตำรวจออกจะเยอะแยะ ชิงตัวประกันกลางทางดูจะเข้าท่ากว่านะ แย่ถ้ำเสือโดนหาที่ชัด ต้องคิดย้อนกลับไปว่านอกจากที่จะชิงตัวลูกน้องแล้ว ที่นี่ยังมีอะไรให้พวกเขายอมเสี่ยงที่จะเข้ามาเอามากกว่าค่ะ ขออนุญาตครับตรวจกระเป๋าคนร้ายอย่างละเอียดแล้วครับ พวกมันมาขโมยหลักฐานของคดีแก๊งเสือใหญ่จากห้องเก็บหลักฐานไปด้วยครับโครงการเคลียร์หลักฐานของลูกพี่มันแล้วก็พอละไปได้ละ ครับ เฮียเด็กมันเอาอ่ะยืนทำอะไรกันไม่มีงานมีการทำกันหรือไง โอ้ผู้กำกับไม่รู้อะไรเมื่อกี้มีผู้ต้องหาพยายามจะหลบหนีผมนี่นะเข้าไปจัดการเงือกด้วยฝ่ามือของผมเลยครับ เรื่องใหญ่อย่างนี้เขาก็ต้องรู้ละสิ ครับ แล้วก็รู้ด้วยว่าเป็นฝีมือใคร ครับ เก่งมากนะเด็กใหม่ ค่ะ ทำไมมี2 คนล่ะ ก็เราสรุปใหม่แล้วไม่ใช่เหรอว่าให้ตำรวจใหม่เข้าทำงานแค่คนเดียวครับ ถึงคะแนนด้านการวิเคราะห์จะยอดเยี่ยมแต่คะแนนสมรรถภาพดันไม่ผ่านเกณฑ์ของผู้กองปราบคุณคงทำงานที่นี่ไม่ได้ไว้เดี๋ยวผมย้ายไปที่ใหม่ให้กันนะ ผู้กองปราด ใช่ฉันน่าอาจจะคุมที่นี่ แต่ว่าผู้กองปราดน่ะเป็นหัวหน้าทีมปฏิบัติงานน้ำหนักการตัดสินใจเลยเป็นของเขาถ้าตอนนี้เขาอยู่นะผมจะให้คุณเนี่ยไปอธิบายกับเขาเองหรอกนะแต่นี่เขาลาพักร้อนงั้นก็คงต้องงั้นวิตาขอคุยกับผู้กองก่อนได้ไหมคะถ้าผู้กำกับรอได้วิตาก็รอได้ค่ะ แล้วฉันต้องรอเลยด้วยเหรอรอไม่ให้วิตาเปิดเผยความจริง ความจริงอะไร กลิ่นสบู่แรงที่ปกเสื้อมีรอยชื้นจากน้ำบ่งบอกว่าผู้กำกับเพิ่งอาบน้ำมาการอาบน้ำเวลานี้อาจดูไม่น่าสงสัยเท่ากับรอยแหวนนูนที่กระเป๋าเสื้อของผู้กำกับรอยแหวนนูนที่กระเป๋าเสื้อของผู้กำกับเกิดจากพฤติกรรมที่ทำซ้ำๆในการถอดแหวนแต่งงานและเก็บไว้ในกระเป๋าเสื้อและเหตุผลในการถอดแหวนแต่งงานของผู้ชายก็มีอยู่แค่ไม่กี่ข้อแต่พฤติกรรมที่กล่าวมาทั้งหมดสอดคล้องกับตารางงานที่เลขาส่งมาให้งานแน่นทุกวันยกเว้นวันนี้คำถามคือวันนี้ผู้กำกับไปไหนมาล่ะคะใช่ที่นี่หรือเปล่า เก่งจริงๆด้วยคุณวิตาแต่การวิเคราะห์จากหลักฐานที่ถูกอาจจะได้ผลลัพธ์ที่ถูกต้องและก็อาจจะได้ผลลัพธ์ที่ผิดเช่นกันเพราะการทำคดีมันไม่ได้อิงแค่หลักฐานเพียงอย่างเดียวต้องรู้ใจคนอื่นด้วย เธอยังต้องเรียนรู้เพิ่มเติมนะวิตาฉัน
แอบได้ยินที่เธอคุยกับผู้กำกับมาด้วยนะ คิดได้ยังไงว่าผู้กำกับเขาจะนอกใจเมียนี่ฉันเนี่ยนะอยากจะหัวเราะให้ฟันหมดปากเลย แต่เสียดายฉันต้องเก็บฟันไว้กินข้าวด้วย ผู้กำกับเนี่ยนะเขารักเมียเขาจะตาย ฉันจะบอกอะไรให้นะวันเนี้ยในหน่วยเนี่ยไม่มีอะไรที่คนอย่างนิกไม่รู้เรื่องผู้กำกับเนี่ยนะเขาต้องออกไปหาสายสืบทุกวันเขาถอดแหวนเข้าถอดแหวนออกเพราะเขาไม่ต้องการให้สายสืบรู้ข้อมูลส่วนตัวของเขาไงแล้วดูอย่างเมื่อคืนสิเขาทำงานแต่ดึกจนถึงเช้าแล้วเสร็จเขาต้องออกไปข้างนอกเพื่อไปหาสายสืบต่อที่โรงแรมโอ้โหเธอนี่มันไม่รู้อะไรจริงๆเลยพี่ตาแล้วทำไมผู้กำกับเขาถึงเซ็นให้วิตาล่ะคะ ก็อาจจะเป็นเพราะว่าพี่ตามีศักยภาพมากพอที่จะเป็นตำรวจมั้งครับครับ ผู้กำกับเขาก็เข้าใจคนอื่นเหมือนกันนะ คุยกับใครพี่ตาคุยคนเดียวก็ได้ด้วยวิตา ฮะ มาวิ่งที่นี่ก่อนทำงานด้วยเหรอวิตายังต้องฝึกอีกเยอะ ผู้กำกับเขาก็ใจดีนะ ยอมให้วิตาอยู่ต่อด้วยอะแต่ผู้กองปราบเนี่ยดิ คงจะเฮียบหน้าดู ถึงไม่ยอมให้วิตาผ่านเรื่องสมรรถภาพ แต่ถึงใครจะว่าเขาดุนะ เราก็ว่าเขาต้องมีเหตุผลของเขานี่หมิงรู้จักผู้กองปราบด้วยเหรอ ไปเถอะ เดี๋ยวไม่ทันเวลาทำงาน วิ่งไปก่อนเลย เดี๋ยววิตาขอรอบสุดท้ายก่อนช่วยด้วย ช่วยด้วย เซนยกหัวให้สูงไว้นะคะ ฮะ ยกหัวให้สูงเอาไว้ค่ะ โอเคครับ โอเค ลงตรงไหนป่ะ อยู่เฉยๆก่อนนะคะ อยู่เฉยๆค่ะ ช่วยมากดห้ามเลือดหน่อยค่ะ คุณต้องกดอยู่ไม่ใช่เหรอ ช่วยมากดห้ามเลือดหน่อยค่ะ ตอนนี้ค่ะ กดเอาไว้นะคะ ห้ามปล่อยมือเด็ดขาดนะคะนี่พูดค่ะนี่เป็นไรคะทำไงต่อดีฮะ กดไว้นะคะ กดเอาไว้นะคะ อย่าปล่อยมือออกจาก ไม่ปล่อย ค่ะนะคะ ไม่ปล่อย โอเค เกิดเหตุพยายามฆ่าที่สวนสาธารณะจุดเชื่อมต่อคอนโดเดอะเพลสค่ะ เดี๋ยวนะ พยายามฆ่าเหรอ ค่ะ ด่วนนะคะ พี่ตาทำไมเธอมาอยู่เนี่ย วิตาเป็นคนแจ้งมาเองค่ะ แต่ไม่รู้ว่าจะมีหน่วยพิเศษมาด้วย
ตระกูลนี้เขามีสายสัมพันธ์อันดีกับหน่วยของเรานะช่างเถอะไว้เดี๋ยวเล่าให้ฟัง แล้วตอนนี้คนเจ็บเป็นยังไงบ้างอะ คนเจ็บอยู่ที่โรงพยาบาลแล้วค่ะ เธอโดนใบเลื่อยวงเดือนบาด ได้รับแจ้งเบื้องต้นนี้เหมือนกันครับ แต่ก็มีคดีหนึ่งที่เกิดขึ้นคล้ายๆแบบนี้อยู่ โทษค่ะ นี่ค่ะ เมื่อเดือนก่อนนะ มีการพบใบเลื่อยวงเดือนลักษณะแบบนี้อยู่หลายแห่งเลยในสวน และตำรวจท้องที่นะก็สรุปว่าเป็นพวกป่วนเมือง แต่ทางผมก็ไม่ได้ปักใจเชื่อนะแต่คือมันทำอะไรไม่ได้เพราะว่าตอนแรกคดีนี้ไม่ใช่คดีของพวกเราเฮ้ย แล้วทำไมวิตาแจ้งว่าเป็นคดีพยายามฆ่า ไม่แจ้งว่าเป็นอุบัติเหตุล่ะหรือว่าวิตารู้เรื่องคดีใบเลื่อยพวกนี้มาก่อนแล้วหรอ เฮ้ยไม่ได้บอกเลยนะ เปล่าค่ะ ไม่รู้ แต่ดูจากที่เกิดเหตุ มีการกั้นรั้วเพื่อเบี่ยงเส้นทาง มีอุปกรณ์เชื่อมที่ไม่ได้สำคัญสำหรับงานนี้ คนร้ายตั้งใจจัดฉากสร้างเส้นทางเพื่อเบี่ยงให้เดินไปเหยียบที่ใบเลื่อยพอดี คนร้ายตั้งใจฝังใบเลื่อยให้เนียน และมีการรับคมใบเลื่อยมาเป็นอย่างดี และที่สำคัญ มีการซ่อนใบเลื่อยที่ 2 และ 3 ถ้าคำนวณจากการล้มดูดีๆมีโอกาสมากที่ใบเลื่อยที่ 2 และ 3 จะปาดคอผู้หญิงคนนั้น แต่ถือว่าผู้หญิงคนนั้นโชคดีมากนะคะ ที่เธอล้มโดยใช้มือรับเอาไว้ก่อน สมกับที่ได้คะแนนวิเคราะห์อันดับ 1จริง อวยกันเก่งจริง โชว์วิเคราะห์เสร็จก็กลับไปได้ละหมิงคุณพาเพื่อนกลับไปก่อน เดี๋ยวเป็นลมเป็นแรงไปเป็นภาระเปล่า โอ้นะหาร อะไร ผมจะเพิ่มเติม เดี๋ยวผู้กองไม่เห็นเข้าเนี่ย แล้วพวกเราจะซวยกันหมดนะ ครับ เอาดิ งั้นเรากลับกันก่อนนะพี่ตา ไม่เป็นไรหรอก ไม่เอาหรอกเนี่ย มึงอ่ะมึงจะพูดอะไร แล้วถ้าวิตาขออยู่ในฐานะพยานล่ะคะ งั้นเอาไว้เธอบอกกับผู้กองเองแล้วกัน แต่ผมเตือนไว้ก่อนนะ ผู้กองอ่ะไม่ได้ใจดีอย่างผู้กำกับอิทธิเดชหรอก ไป ครับ ไปดิยิ้มอะไร เด็กมันอย่างนี้นะเฮียร้อนไม่ช้า นี่เขาถือโทรศัพท์ ตาเป็นไงบ้าง ลักษณะการก่อเหตุคล้ายกับคดีใบเลื่อยที่เกิดก่อนหน้านี้ครับ คนร้ายน่าจะเป็นคนเดียวกัน ส่วนจุดเกิดเหตุไม่มีกล้องวงจรปิดทั้งคู่ครับ จดที่ผมพูดนะตา ครับ จะจับคนร้าย ก็ต้องคิดอย่างคนร้าย จากสถานที่เกิดเหตุทั้งหมด ไม่ว่าจะเป็นคอนโดช้อปปิ้งมอลล์มีบางอย่างที่เชื่อมโยง นั่นก็คือบริษัทแม่ที่ชื่อ CAY ทุกคดีล้วนเกิดขึ้นในแหล่งทำกำไรของ CAY ถ้ามองว่าเป็นแค่การป่วนเมือง ความเชื่อมโยงเหล่านี้มันจะไม่เกิดขึ้น แต่ถ้ามองในมุมเป็นการแก้แค้นล่ะ ทุกการแก้แค้นมีเหตุผลเสมอ ลองหาข่าว CAY เจอข่าวหนึ่งน่าสนใจ เป็นอดีตพนักงานฟ้องร้องบริษัท เขาบาดเจ็บจากการก่อสร้างจนขาพิการ เรียกร้องเงินหลายล้านบาท แต่สุดท้ายศาลตัดสินว่าเป็นความประมาทส่วนตัว CAY ชนะคดี และเขาไม่ได้รับเงินเลยสักบาท
ซึ่งในสิ่งที่ทำให้อดีตพนักงานพิการนั้นก็คือใบเลื่อยวงเดือนลักษณะนี้ ทุกอย่างถูกจัดวางเพื่อการเดินทางมาสู่ใบเลื่อย คนร้ายเลือกที่จะใช้ใบเลื่อยวงเดือนลักษณะเดียวกับที่ตนเองโดนมา เพื่อแก้แค้นและย้ำเตือนถึงเรื่องราวที่ตัวเองถูกกระทำมาอาจไม่ได้ต้องการแก้แค้นใครเป็นพิเศษ แต่ต้องการให้ CIY สูญเสียในรูปแบบที่ตัวเองเคยโดนมาก่อน สิ่งที่เราต้องมองหาก็คือ ชายลักษณะพิการ และใบหน้าตรงกับอดีตพนักงานที่เป็นข่าว โมนิก คนร้ายคืออดีตพนักงานที่เคยมีคดีฟ้องร้องกับ CIY ไม่บอกมาเลยอ่ะ ต้าคนร้ายก็คืออดีตพนักงานที่มีคดีฟ้องร้องกับ CIY ทำไมหมวดนิกรู้แล้ววะผู้กองเพิ่งจะบอกผมเมื่อกี้เองนะ วิตาก็เพิ่งวิเคราะห์ได้เมื่อกี้เหมือนกัน ช่างมันไว้เดี๋ยวค่อยว่ากัน เราต้องรีบไปกันเถอะครับ โอเคไป เฮ้ยเดี๋ยวแล้วผู้กองอ่ะ ยังมาไม่ถึงแต่ผู้กองบอกให้เราลุยกันเลยเดี๋ยวคนร้ายหนีทัน โอเคไป วิตา แล้วอย่างนี้วิตาก็ไปด้วยได้แล้วใช่ไหมคะ ไปแม่งหมดนี่แหละ ว่ากันหน้างาน ไป ตึกนี้ไง ผู้ต้องสงสัยอยู่ห้อง 605 อะไร เอาเชี่ยเอาแล้วไงลิฟต์แม่งเสียว่ะ ไปบันไดกัน เธออยู่ตรงนี้รอผู้กอง ไปเร็ว ไม่เป็นไรนะ เรียนผู้อาศัยทุกท่านขณะนี้ลิฟต์ตัวเก่าอาจมีการซ่อมแซมและมีกระแสไฟฟ้าไหลตลอดเพื่อตรวจสอบระบบและเพื่อความปลอดภัยขอให้ผู้อยู่อาศัยทุกท่านงดใช้ลิฟต์ตัวนี้ ห้องไหนวะเฮีย ต้า ระเบียงเคลียร์ เคลียร์ ตอนนี้ฉันอยู่ที่ลิฟต์ตึกเก่าฝั่งตะวันตกผู้ต้องสงสัยเพิ่งกำลังจะเดินออกไปวิตาผู้ต้องสงสัยทำไมนะ พ
เรามาตามหาตัวสมโชคครับ แต่ไม่พบผู้ต้องสงสัย แย่แล้วค่ะเหมือนจะเกิดเรื่องขึ้นกับวิตา เมื่อกี้เธอโทรมาพูดถึงเรื่องลิฟต์ฝั่งตะวันตกและข้อมูลบางอย่างเกี่ยวกับผู้ต้องสงสัย จากนั้นสายก็ตัดไป นี่พวกคุณเอาเด็กใหม่มาด้วยเหรอ คุณครับ ลืมกดลิฟต์ครับ ชั้นไหนคะ ชั้นเดียวคุณนะครับ พวกแม่งมีแต่รวยเอารวยเอา เหยียบหัวพวกกูเพื่อให้ตัวเองร่ำรวย ฉันรู้ว่าคุณต้องการจะแก้แค้น CIY ยังมีอีกหลายวิธีที่คุณจะสู้กับคนเหล่านั้น วิธีที่คุณทำอยู่ตอนนี้มันผิด มึงอย่ามาพูดเรื่องความถูกต้องกับกู กระบวนการในชั้นศาลอะไรนั่น กูเลิกคิดแบบเพ้อฝันไปแล้ว มึงเป็นตำรวจ มีแต่จะรู้เห็นกับพวกแม่งนั่นพวกมึงไม่เคยเห็นหัวคนอย่างกูหรอก ดูสิ ว่าการตายของมึงเนี่ยมันจะสะท้อนอะไรบ้าง ฉันตายแล้วยังไง อีก10 นาทีคุณก็จะโดนจับเข้าคุก และอาจจะมีข่าวความไม่ถูกต้องเกี่ยวกับคุณ แต่เดี๋ยวคนก็จะลืม แล้วพวกมันก็จะรวยต่อ แต่คุณนั่นแหละที่จะหมดอนาคต คุณจะเอาชีวิตของคุณมาทิ้งแบบนี้เหรอ ใครบอกว่ากูจะตายคนเดียว กูจะเอามึงไปด้วย คุณบอกว่าพวกเขาไม่เห็นหัวคุณ แล้วคุณน่ะ คุณเห็นคุณค่าตัวเองมากแค่ไหน มอบตัวเถอะ ที่คุณจับฉันเป็นตัวประกัน ฉันจะให้การช่วยคุณเอง ฉันสัญญา ฉันอยากให้คุณกลับมาต่อสู้เพื่อความถูกต้องอีกครั้งนึงนะ ครั้งนี้คุณไม่ได้ตัวคนเดียวแล้วนะ วางมันลงอ่านเว้ยจะเข้ามานะไม่งั้นอย่างนี้ตายกูคิดดูแล้ว มีวิธีนี้เท่านั้น ที่จะสร้างความเป็นธรรมได้ ขอโทษนะ ที่มันต้องจบแบบนี้ ปลอดภัยแล้วนะ เมื่อวานต
อนเวลา 20:14 น.ทางตำรวจท้องที่ได้แจ้งมาจากคุณป้ามาลีว่าลูกสาวของเธออายุ 14 ปี ถูกลักพาตัวไปโดยพญานาคโดยในที่เกิดเหตุไม่มีร่องรอยการต่อสู้อื่นๆเลย ยกเว้นรอยพญานาคครับพวกคุณว่าแปลกไหมตอนนี้พวกเราไปบ้านของป้ามาลีเราไม่เห็นเครื่องรางหรือรูปปั้นของพญานาคเลยทั้งที่เขาบอกว่าเขานับถือบูชาขนาดนั้น